Dell Optiplex 780เครื่องเก่าขนาดนี้นะครับตั้งแต่สมัย Core 2 Dual เก่าขนาดนี้แต่ทำไมยังมีคนเอามาซ่อมนั่นหมายความว่าคอมตัวนี้มันจะต้องมีความสำคัญมากมันคือคอมอะไรนะครับสวัสดีครับผมสัญญาหมอคอมนะครับร้านคอคอมเซ็นเตอร์ร้านซ่อมคอมแบบบ้านๆอีกเช่นเคยนะครับผม EP นี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของคอมพิวเตอร์ต้องบอกว่าคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ถือว่าเป็นคอมพิวเตอร์เงินล้านได้เลยนะนั่นก็เพราะว่าคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับมันถูกใช้ควบคุมเครื่อง CNC นะครับเครื่อง CNC เนี่ยนะครับซึ่งใช้เกี่ยวกับการตัดเหล็กนะครับตัดให้ได้รูปทรงต่างๆนะครับตามที่เราต้องการนะครับอย่างเช่นบล็อกสินค้านะครับอย่างเช่นแม่แบบเหล็กอะไรแบบนี้นะครับซึ่งเครื่องนี้นะครับเป็นลูกค้าในกลุ่มบริษัท SME นะครับก็ตัวนี้เป็นลูกค้าประจำนั่นแหละนะครับผมก็บริการประจำนะครับแต่ว่าคอมเครื่องนี้มันไม่ค่อยได้เจอช่างเท่าไหร่นะครับเจอช่างแต่ละครั้งเนี่ยก็ถือว่าอาการหนักนะครับทำไมเครื่องนี้ถึงถูกนิยามว่าเป็นคอมพิวเตอร์เงินล้านนะครับเพราะว่ามันควบคุมเครื่องจักรที่สร้างเงินล้านให้กับเขานะครับไม่แน่ว่าคอมพิวเตอร์เครื่องนี้อาจจะสร้างเครื่องจักรให้ใครบางคนไปหลายคนแล้วนะครับโดยบริษัทที่ผลิตเครื่องจักรนะเขาจะมีการCNC เหล็กนะครับตามรูปแบบต่างๆนะเช่นแม่แบบรองเท้าแม่แบบอะไรหลายอย่างนะคืออย่างเช่นถ้าเราไปเห็นยกตัวอย่างเช่นเครื่องคั้นน้ำอ้อยนึกภาพออกไหมเครื่องคั้นน้ำอ้อยมันก็จะมีแบบโรเตอร์อะไรเงี้ยไอโรเตอร์ที่มีการเจียอะไรแบบนั้นนี่แหละคือลักษณะคอมพิวเตอร์ในการตัดเหล็กนั่นเองอาการเครื่องนี้เป็นยังไงนะครับอาการเครื่องนี้ก็คือเปิดติดตัดดับนะครับเปิดติดตัดดับนะอันดับแรกเลยนะครับเปลี่ยนฐาน BIOS ดูก่อนเปลี่ยนแล้วนะไม่หายนะครับก็จับดู CPU นิดนึง CPU ร้อนไหมไม่ร้อนนะครับก็ไปต่อคราวนี้ก็เหลือแค่2ส่วนแล้วเปิดติดตัดดับตอนแรกที่มันเปิดเนี่ยมันก็ทำงานได้ปกตินะแต่อยู่ๆมันดับเองเลยนะครับมันเกิดอะไรขึ้นนะครับอาจจะเป็นเกี่ยวกับ power supply ก็ได้ power supply เนี่ยมีการทำงานแบบว่าไม่เต็มประสิทธิภาพอาจจะร้อนตัดนะร้อนปุ๊บตัดการทำงานร้อนปุ๊บ thermal partition เนี่ยนะตระกูลเดลเนี่ยจะมี thermal partition เหมือนกันนะจะเป็นตัวควบคุมอุณหภูมินะครับเหมือนกับตัวที่เขาตัวจับสัญญาณอุณหภูมิเนี่ยเขา MCU เนี่ยในนี้ก็จะมี MCU เล็กๆอยู่นะครับคือผมซ่อมมาหลายตัวแล้วนะครับตัวนี้ตรวจเจอว่าร้อนนะครับหรือทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพตัดเลยตัด power เลยนะครับอันที่2ก็คือเมนบอร์ดนี่ไม่น่าจะเกี่ยวแล้วเพราะว่ามันเข้าหน้า BIOS ได้นะครับแล้วก็เรากำลังจะคลิกโน่นนี่นั่นนะครับมันก็ดับไปเลยนะครับลองดูนะผมเสียบไฟเข้ามาตระกูลเดลเนี่ยถ้าเสียบไฟเข้ามาเนี่ยจะเปิดเครื่องอัตโนมัติสังเกตไฟตรงนี้นะอันนี้เราเรียกว่าไฟ power นะครับตรงนี้นะผมเปิดนะครับผมเปิดเนี่ยพัดลมจะหมุนนะครับตอนนี้คือเข้าหน้า BIOS แล้วนะเข้าหน้า BIOS แล้วเดี๋ยวสักพักมันจะดับเองเลยนะครับเราไม่ควรจะเสียบฮาร์ดดิสก์เอาไว้นะครับมันจะทำให้ฮาร์ดดิสก์ของลูกค้าเสียได้เดี๋ยวรอดูนะครับเดี๋ยวมันดับเองเลยนะครับปกติมันจะไม่ดับนี่ดับเองพอดับเองปั๊บไฟสีส้มหายเลยเห็นไหมพอหายไฟสีส้มหายเนี่ยเปิดเครื่องไม่ติดแน่นอนนะครับเนี่ยเปิดไม่ติดแล้วเนี่ยเปิดไม่ติดแล้วเนี่ยไฟสีส้มเนี่ยคือไฟสแตนด์บายนั่นหมายความว่ามีปัญหาที่ power ครับเครื่องนี้คือ power supply หยุดการจ่ายไฟนะครับก็คือตัวนี้เดี๋ยวต้องแกะ power supply มาซ่อมเลยเดี๋ยวผมไปแกะนะโอเคนะครับผมก็ได้แกะออกมาแล้วนะครับก็ขั้นแรกเลยนะก็ถ้าเปิดเครื่องได้เนี่ยไฟสแตนด์บายก็มีเรียบร้อยนะครับก็เส้นสีม่วงนะเหมือนเดิมนะครับสายสีจับกราวนะครับจับกราวแล้วก็จับเส้นสีม่วงนะครับจับกราวนะครับแล้วก็จับเส้นสีม่วงนะครับมีไฟสแตนด์บาย5โวลต์นะครับอันนี้คือลำดับการตรวจเช็คนะไฟสแตนด์บาย5โวลต์มีไฟ power on ก็ต้องมีถ้าไม่มีก็เปิดเครื่องไม่ได้ไฟ power on มีจากนั้นเราลองจำ power on ดูนะครับเราจะได้รู้อาการของมันนะครับถ้า power supply ปกติเนี่ยนะครับเวลาจำ power on เนี่ยมันจะอยู่ได้นานเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงจนกว่าเราจะปลดนะ
อ่ะ3 2 1อ่ะไฟเขียวติดนะครับเนี่ยเห็นไหมไฟเขียวติดอันนี้ยัง power on อยู่เลยนะคอยดูว่ามันจะดับเมื่อไหร่นะครับมันจะต้องไม่ดับอันนี้มันดับเองเห็นไหมครับเปิดได้สักพักหนึ่งนะครับก็ดับนะครับจากนั้นสักพักหนึ่งเรามาเปิดก็เปิดได้แล้วก็ดับอีกนะครับประมาณนี้นะเนี่ยถ้าเปิดได้ไฟสีเขียวก็ต้องติดนะครับเปิดแจ็คเข้ามานะครับอันนี้คือจัม power on ได้นะครับมีไฟสีเขียวนะเนี่ยผมยังจัม power on อยู่เลยอันนี้คือ power on ได้นะครับสักพักหนึ่งดับเองดับเองแล้วเห็นไหมครับนี่ผมยังจำอยู่นะดับเองแบบนี้นะครับเราก็เช็คอีกทีนะครับไฟสแตนบายยังมาอยู่ไหมนะครับแบบนี้นะเราก็เช็คตามลำดับนะเช็คไฟสแตนบายยังมีอยู่ไหมดับแบบนี้นะครับเราจะได้รู้สาเหตุของปัญหาว่าเนี่ยไฟสแตนบายโหลดลงเห็นไหมเนี่ยไฟสแตนบายโหลดลงเห็นไหมครับโหลดลงเหลือ1 โวลต์ IC สแตนบายน่าจะมีปัญหาแล้วหรือระบบสแตนบายนะครับถ้าไฟสแตนบายไม่ออกแบบนี้ไฟ power on ก็จะต้องไม่ออกด้วยนะครับออก 0.9 เห็นไหมครับอาการนี้นะก็คือเหมือนกับว่าตอนแรกคือไฟสแตนบายมีเต็มเลยนะครับแต่หลังจากเปิดได้พักหนึ่งปื๊ดนะครับจากนั้นดับเองพอดับเองปั๊บเราอย่าลืมเช็คไฟสแตนบายนะเราอย่าเพิ่งไปปิดสวิตช์นะครับเราต้องตรวจเช็คก่อนหลังให้ดีเนี่ยไฟสแตนบายหล่นลงแล้วเหลือ 0.6 นะครับพูดง่ายๆคือไฟไม่เข้าเลยนะครับถามว่าช็อตไหมแบบนี้ถ้าเปิดได้เนี่ยมันแทบไม่มีช็อตแล้วมีความเป็นไปได้สูงนะครับตัวนี้เสียระบบสแตนบายนะอาการแบบนี้ก็อาจจะเสียระบบสแตนบายได้นะครับมีความเป็นไปได้สูงนะครับว่าระบบสแตนบายเสียเพราะว่าระบบสแตนบายเนี่ยเขาจะทำงานตลอดเวลานะครับถึงแม้ตอนที่เราเปิดเครื่องก็ตามสแตนบายเนี่ยมันจะทำหน้าที่ผลิตไฟสวิตช์นะครับสแตนบายเนี่ยจะทำหน้าที่ผลิตไฟสวิตช์ไฟเลี้ยงชุดขยายกำลังนะครับถ้าเป็นหม้อแปลงเกจไดก็จะไปเลี้ยงชุดขยายกำลังตัวหม้อแปลงเกจไดนะครับเพื่อให้ทรานซิสเตอร์ขยายกำลังถ้าIC standby หรือชุดไฟ standby เนี่ยเกิดหยุดการทำงานกลางทางเนี่ยนะครับเป็นไปได้สูงนะครับที่ระบบจะตัดการทำงานก็ถูกแล้วเพราะว่ามันก็เหมือนกับไฟสวิตช์ไม่มีนั่นแหละนะตัวนี้นะเดี๋ยวเราไปเช็คกันเลยนะครับปัญหาทุกอย่างครับมันมีทางแก้นะครับถ้าเราพยายามนะครับมันมากพอเนี่ยนะครับผมว่ามันซ่อมได้นะครับซ่อมได้ทุกอย่างนะครับถ้ามีอะไรนะแล้วก็มีความพยายามที่มากพอซึ่งหลายๆครั้งเนี่ยครับผมก็ต้องปลอบใจตัวเองเหมือนกันนะว่าปัญหาทุกอย่างนะครับมีทางแก้นะนายอย่ายอมแพ้นะนายอย่ายอมแพ้นะผมก็ปลอบใจตัวเองเหมือนกันนะครับผมก็บางครั้งผมก็เคยซ่อมไม่ได้เคยจนมุมเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราก็ต้องให้กำลังใจตัวเองครับนะครับมันซ่อมได้มันต้องซ่อมได้นะครับมันมีอะไรมันต้องซ่อมได้แค่เราต้องหาจุดที่เสียให้เจอแค่นั้นเองนะครับประมาณนั้นนะเจอการแบบนี้ต้องเช็คตามลำดับนะครับอันแรกเลยเนี่ยเราก็เช็คช็อตก่อนนะครับแต่เปิดได้เนี่ยไม่ช็อตอยู่แล้วอาการเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นอาการเสื่อมของฮาร์ดแวร์เปิดได้สักพักแล้วตัดดับเป็นอาการเสื่อมอาจจะเสื่อมชุดไฟสแตนบายนะครับไฟสแตนบายมีการดับตัวเองลงนะครับเพื่อพอไฟสแตนบายดับตัวเองลงไฟสวิตช์ก็ไม่มีไฟ power on ก็ไม่มีมันก็ตัดการทำงานก็ถูกแล้วอันดับที่2ตัวต้านทานที่ไหม้อยู่แถวๆนี้อาจจะเป็นตัวฟีดแบ็กเช็คกระแสก็ได้นะครับเราก็ต้องตรวจซ่อมตามลำดับนะอันนี้ฝุ่นเยอะนะครับเดี๋ยวผมขอไปเป่าฝุ่นก่อนครับผมก็ได้แกะออกมาแล้วนะก็นะครับ20 ปีเนี่ยตัวเนี้ยนะครับอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีที่ยังมาใช้ถึงปัจจุบันนี้นะครับมีลายฟิลเตอร์เหมือนกันนี่ขดลวดฟิลเตอร์เขานะครับเนี่ยขดลวดฟิลเตอร์ก็มีนะครับมีฟิลเตอร์ทั้งฝั่งลายนิวตันนะครับเข้าบิดไดโอดจากนั้นส่งไฟฟ้ากระแสตรงมาทางนี้นะครับ
ส่งมาทางนี้เนี่ยก็จะเป็นขั้วบวกขั้วลบนะครับแล้วก็ผ่านชุด PFC นะมี PFC ด้วยนะครับตัวนี้นะขดลวดก็ใหญ่อยู่นะเนี่ยใหญ่มากนะครับขดลวด PFC นะครับก็จะสวิตช์สัญญาณนะครับแล้วก็มาเก็บประจุที่ตัวนี้นะครับตัวนี้ตอนที่เขาทำงานเนี่ยผมวัดได้380-390 โวลต์เลยนะครับตอนที่เขาสตาร์ทนะตอนที่เขาเปิดการทำงานได้เนี่ยนะ390 โวลต์เนี่ยสบายเลยแล้วก็ใช้หม้อแปลงเกรดไดเหมือนกันนะครับเนี่ยหม้อแปลงเล็กๆเนี่ยอยู่ด้านในเนี่ยหม้อแปลงเกรดไดส่วนหม้อแปลงตัวนี้นะครับเป็นหม้อแปลงสแตนด์บายนะครับแล้วก็หม้อแปลงตัวนี้นะครับเป็นหม้อแปลงชุดเมนนะครับระบบไดพลังงานเขาตัวนี้ก็จะเป็นหม้อแปลงเกรดไดนะครับส่วนเรื่องของการสวิตช์สัญญาณเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นตัวนี้ผมวัดดูคร่าวๆเนี่ยก็คล้ายๆ two feedback อยู่เหมือนกันนะครับ two feedback นะตัวนี้นะครับก็คือเปิดใช้งานได้สักพักหนึ่งแล้วตัดไปนะครับตัดไปเปิดใช้งานได้สักพักหนึ่งตัดไปนะครับก็เขาจะมีชุดรีเลย์ควบคุมด้วยนะครับตัวนี้นะถือว่าอัดแน่นทางเทคโนโลยีมากเลยเพราะว่าถือว่าตัวนี้เป็นการอัดแน่นทางเทคโนโลยียังไงนะครับก็เพราะว่าระบบ protection เนี่ยมันครบเลยตัวนี้นะครับก็จะเป็นมีชุด soft start ด้วยนะครับ soft start ก็คือนำกระแสเล็กๆเนี่ยเข้ามาชาร์จไว้นะครับตัวเก็บประจุเนี่ยนะครับจากนั้นพอที่เขาจะมีกำลังเปิดเครื่องได้เมื่อเวลาเรากด power on เนี่ยใช่ไหมรีเลย์ก็จะทิกการทำงานนะครับดังแป๊ะนะครับรีเลย์ก็จะไปข้ามให้ไฟลายเนี่ยนะครับต่อกันโดยตรงนะครับไฟก็จะวิ่งเต็มที่ก็จะวิ่งเข้าไปชาร์จอยู่ที่ตัวเก็บประจุได้มากขึ้นนะประมาณนั้นเครื่องนี้มีปัญหาชุดในเรื่องของชุด protection นะครับหรือมีปัญหาในเรื่องของชุดมอนิเตอร์ไฟ12โวลต์ครับแล้วก็มาต่อกันนะครับผมก็ได้แกะแผงตั้งออกมาแล้วนะครับ EP นี้ก็จะมืดกว่าทุกๆ EP ที่ผ่านมานะครับนั่นเพราะว่าผมย้ายมุมโต๊ะเนาะผมขยายโต๊ะนะครับหลอดไฟมันอยู่เยื้องไปนะครับผมยังไม่ได้ย้ายนะผมยกแผงตั้งออกมาแล้วนะก็ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้นะแผงตั้งมันอยู่ด้านข้างนะครับแผงตั้งเวลาแกะออกนะครับก็ใช้ตัวดูดตะกั่วนั่นแหละนะครับชุดนี้นะครับสำหรับเดลรุ่นนี้นะ Optiplex 780หรือ Power Supply เดลนะบางรุ่นก็จะไม่เป็นอย่างนี้เป๊ะๆนะครับต้องบอกว่าดีไซน์ของตัวนี้นะครับเป็นดีไซน์ที่ protection รอบด้านเลยนะครับแล้วก็เป็นเทคโนโลยีที่ออกมาตั้งแต่สมัย Core 2 Dual เป็นเทคโนโลยีที่มีมานานแล้วนะครับก็ประมาณ20 ปีแล้วล่ะเป็นเทคโนโลยีขั้นสูงเลยเพราะว่ามีทั้งภาค PFC มี Soft Start Relay นะครับแล้วก็จะมีมี IC Monitor นะครับตรงนี้จะเป็นชุด IC Monitor IC ตรงนี้จะเป็น IC ย่านไฟสูงนะครับจะเป็นชุดปล่อยสัญญาณ PWM แล้วก็ PFC ในตัวนี้ใช้ชิปCM6802 นะครับก็คล้ายๆกับ CM6008 ที่เราเคยเล่าไปก่อนหน้านี้นะครับในการซ่อม Power Supply ตัวหนึ่งนะครับใช้ชิปตัวเดียวกันเลยแต่ว่าคนละซีรีส์นะครับตัวนี้นะครับเราจะต้องถนอมเขามากนะครับเพราะเราไม่ต้องไปยุ่งกับเขามากเพราะอะไรครับเพราะว่าเขาผลิตไฟ12โวลต์มาให้เราใช้งานได้แล้วนะครับผลิตไฟ3โวลต์5โวลต์12โวลต์ออกมาเรียบร้อยแล้วแสดงว่าชุดนี้ทำงานปกติแล้วนะครับที่มันดับไปเพราะว่าชุดข้างหลังนี่เพราะว่าชุดข้างหลังเนี่ยเขาจะเป็นตัวมอนิเตอร์กระแสนะครับบางครั้งเนี่ยเขาตรวจจับว่ามีกระแสเกินหรือมันทำงานผิดพลาดด้วยตัวของมันเองนะครับมันก็จะตัดการทำงานได้ชุดนี้นะครับ IC ตัวนี้เป็น WT 7527นะครับเป็น IC Monitor 3โวลต์5โวลต์12โวลต์นะครับเป็น IC ที่เปรียบเทียบแรงดันนะชุดนี้นะครับขาหนึ่งก็คือฝั่งนี้นะครับขาหนึ่งนะขา1 2 3 4 5 6 7 8เนี่ยนะครับไฟเลี้ยงก็คือขา15นะครับขา2ก็เป็นขากาวนะครับเราก็ใช้ตำแหน่งกราวเนี่ยนะครับตำแหน่งกราวที่ขา2ได้เลยนะครับเนี่ยช็อตถึงกันนะครับก็จะได้ 0.5 นะIC ตัวนี้นะครับ WT 7527นะครับขา2เป็นขากาวนะครับใช้ตำแหน่งกาวที่ขา2ได้เลยนะครับจากนั้นวัดดูว่า IC มีการช็อตมีการลีกไหมนะครับก็เราอาจจะเริ่มจากขาไฟเลี้ยงก่อนนะครับขาไฟเลี้ยงคือขา15นะครับเนี่ยนะครับได้ความต้านทาน 12K ยานไดโอดมั่งนะครับ
ไม่ขึ้นนะครับไม่ขึ้นถือว่าปกตินะครับยังไม่ช็อตนะจากนั้นขา14นะครับ V5 นะครับก็คือขาดีเทคโวลต์5ขาดีเทคไฟ5โวลต์นะครับขาถัดไป V33 ก็คือขาที่เกี่ยวกับการดีเทคไฟ 3.3 โวลต์นะครับจากนั้นก็ V12A นะครับ V12A เป็นขาที่เกี่ยวกับการดีเทคสัญญาณไฟ 12 โวลต์นะครับตัวนี้นะเช็คกระแส 3.3 โวลต์นะครับไม่ช็อตนะครับเช็คกระแส 5 โวลต์นะครับไม่ช็อตนะครับขา9เนี่ยจะเป็นขา VX หรือกราวไปอีกแบบหนึ่งนะครับจากนั้นวัดไฟ power good ก่อนนะครับไฟ power good input นะครับpower good input ก็ไม่ช็อตนะครับ power good output ก็ไม่ช็อตนะครับจากนั้นวัดดูขา5นะครับ I12A นะครับขา5ก็ไม่ช็อต I12A ก็คือจับกระแสไฟ 12 โวลต์นะครับ RI ก็ไม่ช็อต I12B มั่งนะครับ I12B ก็ถือว่ายังไม่ช็อตนะวัดความต้านทานมั่งI12B นะครับ 1K ไม่ช็อตนะครับ I12A ล่ะ 23K นะเห็นไหมต่างกัน I12A ขา5 I12A ได้ตั้ง 900K แต่ I12B ได้ 1K เองเห็นไหมครับเนี่ยมันไม่มีความบาลานซ์กันอยู่ I12A ได้ 23K I12B ได้ 1K แล้ว V12B ได้เท่าไหร่ V12B 6 โอห์มช็อตแล้วนะครับเนี่ยมีความผิดปกติแล้ว V12B ได้6V12A เท่าไหร่ขา12ครับ9 10 11 12นะครับได้300โอห์มเห็นไหมก็ยังเยอะนะ300โอห์มแต่ V12B ได้เท่าไหร่ครับ V12B ได้6โอห์มเนี่ยผิดปกติแล้ว IC ตัวเนี้ยไม่สามารถเรียนรู้ชุดการทำงานไฟ12โวลต์ได้มันก็เลยตัดการทำงานนั่นเองหมายความว่าถ้าเราเปิดได้ช่วงระยะเวลาหนึ่งเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาจะมีรีเลย์ไทม์อยู่นะครับเมื่อเขาไม่สามารถทำงานได้เขาไม่สามารถรับรู้ว่าไฟ12โวลต์ทำงานผิดหรือถูกเนี่ยเขาก็จะมองว่าไฟ12โวลต์ทำงานผิดพลาดเพราะว่าเขารับไฟ12โวลต์เข้ามาเนี่ยมันก็รั่วลงกาวเลยนะครับเขารับไฟมาเข้ามาเนี่ยก็รั่วลงกาว6โอห์มเลยพอ6โอห์มปั๊บไฟที่ผ่านตัวต้านทานเข้ามาเท่าไหร่ก็ตามผ่านตัวต้านทานพูอัพพูดาวมาเนี่ยก็จะไหลลงกาวเกือบหมดเลยพอหมดเลยเขาก็ไม่สามารถที่ไปเปรียบเทียบได้นะครับนี่คือสาเหตุของทำให้คอมเครื่องนี้ดับไปนะครับส่วนในเรื่องของรอยไหม้ตรงนี้นะครับก็เกิดจากว่ามันเป็นตัวต้านทานที่พยายามที่จะแบ่งกระแสลงกราวนะครับเพื่อไม่ให้สัญญาณกระชากนะครับตัวต้านทานตัวนี้นะครับเขาต่อขนานกันนะครับใช้ตัวต้านทาน75โอห์มนะครับเมื่อเราวัดดูเนี่ยถ้าเขาต่ออนุกรมกันเนี่ยนะครับก็จะได้ความต้านทานประมาณ38โอห์มอันนี้ถูกต้องที่เขาไหม้เพราะว่า1ครับตรงนี้มันร้อนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นการแบ่งกระแสไฟนะครับส่วนหนึ่งลงกราวไปเลยลงกราวไปเฉยๆนี่แหละนะครับเพื่อเป็นการแบ่งกระแสหรือการซอฟต์กระแสลงนะครับสมมติกระแสมา10แอมป์เนี่ยจะถูกแบ่งลงไปด้วยตัวต้านทานตัวนี้นะครับตัวต้านทานตัวนี้จะทำหน้าที่ซอฟต์กระแสลงนะครับมันจึงร้อนนะครับสังเกตว่าเขาใช้ตัวต้านทานแบบทนความร้อนนะครับแสดงว่าตรงนี้เวลาทำงานมีอุณหภูมิสูงมากนะครับอุณหภูมิสูงแล้วก็ตัวนี้เป็นทรานซิสเตอร์ PNP ชุดนี้จะเป็นตัวไดพัดลมนะครับเป็น PNP นะเป็นตัวไดพัดลมนะครับอันนี้ก็ไม่ช็อตครับทำงานถูกต้องมันมีรีเลย์นะครับรีเลย์ตัวหนึ่งนะครับเราจะเช็คว่ารีเลย์เนี่ยมันทำงานปกติไหมนะครับเราก็สามารถป้อนไฟรีเลย์เข้ามาได้เลยนะครับรุ่นนี้ไม่มีทรานซิสเตอร์ไดนะครับจำไฟเข้าคอยโดยตรงนะครับมันก็จะวิ่งทิกเลยนะครับเป็นการฟอสทิกเลยนะครับก็ไม่ถือว่าเป็นการช็อตนะครับเพราะว่าตรงนี้มันจะมีค่าความต้านทานอยู่นะครับกระแสก็จะผ่านได้ต่ำๆลองป้อนไฟมาทริกรีเลย์นะจะเห็นความต้านทานเหลือ0โอห์มไหมนะครับความต้านทานเหลือ8นะครับความต้านทานไม่ลง0เป๊ะนะครับหมายความว่า
ตอนที่รีเลย์เขาทำงานเนี่ยนะครับเขาต่อได้ไม่เต็มที่นะครับบางครั้งหน้าคอนแทคอาจจะสกปรกอะไรประมาณนั้นนะครับเนี่ยครับ7 โอห์มนะครับตอนนี้ยังต่อกันไม่สนิทนะครับเพราะว่ามันมีตัวต้านทานความต้านทานต่ำนะครับตัว RTC PTC อะไรแบบนี้นะครับชุดซอฟต์สตาร์ทเขานะครับเราทริกรีเลย์ครับเนี่ยครับมันได้ไม่ลงศูนย์เห็นไหมครับมันจะได้5 โอห์มทำให้ตัวนี้ร้อนหรือเปล่านะครับเวลากระแสผ่านสูงเนี่ยถ้าความต้านทานไม่ลงศูนย์สนิทเนี่ยนะครับตัวรีเลย์ก็อาจจะร้อนได้นะครับก็เป็นไปได้เนี่ยมันได้5 โอห์มนะครับเนี่ยจริงๆมันต้องลงศูนย์เป๊ะนะครับจริงๆมันต้องลงศูนย์เป๊ะแบบนี้เนี่ยจริงๆต้องลงศูนย์เป๊ะแบบนี้เวลาทริกกันแล้วแต่เนี่ยไม่ทริกกันเป๊ะนะครับเนี่ยไม่ทริกกันเป๊ะนะครับได้5 โอห์มนะครับไม่ทริกนะถือว่าลงไม่สนิทนะครับถือว่าลงไม่สนิทนะครับแบบนี้นะครับเราก็เปลี่ยนรีเลย์นะครับเปลี่ยนรีเลย์ด้วยนะครับแล้วก็เปลี่ยน IC ชุดมอนิเตอร์กระแสนะครับมอนิเตอร์แรงดันนะครับเราวัดด้วยตัวต้านทานเข็มบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะวัดด้วยตัวต้านทานเข็มนะจะได้เห็นภาพมากขึ้นนะขา2เป็นกราวนะครับขา8นะครับขา8นะครับ V12B มอนิเตอร์แรงดันนะครับความต้านทานขานี้นะครับเมื่อไฟเข้ามาเนี่ยมันจะวิ่งลงกราวเลยนะครับอยู่ประมาณ6 โอห์มเท่านั้นเอง6 โอห์ม5 โอห์มนะครับ5 โอห์ม6 โอห์ม7 โอห์มอะไรแบบนั้นนะครับเนี่ยในขณะที่เพื่อนๆนะครับเพื่อนๆเขานะเนี่ยแต่ละขาเนี่ยดูนะเนี่ยขา10ขา10ขา11ขา12เห็นไหมขา13ขา14นะครับขา14คือขา V5 นะครับขา15ขา VCC เนี่ยไม่ขึ้นนะครับ Power Good ก็ไม่ช็อต Power Good Input ก็ไม่ช็อตนะครับเนี่ย Power On ก็ไม่ช็อตนะครับเนี่ยที่ขึ้นมากที่สุดก็คือขา8นะครับขึ้นมากที่สุดคือขา8ขา V12B เนี่ยตัวนี้เสียแล้วเดี๋ยวเปลี่ยน IC ก่อนนะครับจากนั้นเราก็ลองเปิดดูนะครับแล้วก็เปลี่ยนรีเลย์ด้วยนะครับโอเคนะครับครับเราก็มาต่อกันนะครับผมก็ได้ทำการเสียบแผงตั้งนะครับเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ได้ทำการเซตนะครับที่จะเปิดนะอันนี้ผมยังไม่ได้เปิดนะก็เดี๋ยวเราเปิดเข้ามานะครับแล้วก็เช็คไฟก่อนว่าไฟอะไรยังไงนะครับเมื่อกี้นะครับเราสงสัยว่าเป็นที่ IC นะเราวัดตรงไหนความต้านทานมันก็ขึ้นหมดเลยนะครับวัดความต้านทานขา8นะครับซึ่งเป็นขาอะไรV12A V12B อะไรแบบนี้มันขึ้นหมดเลยนะครับแสดงว่า IC เขาลีกนะครับเขาไม่สามารถทำงานเรียนรู้การป้อนกลับได้นะครับการทำงานเขาล้วนเนี่ยเขาก็ไปดึงขาฟีดแบ็กไปดึงขาพวกสั่งการฝั่งไฟสูงนะครับเพิ่มเติมนิดนึงนะครับเวลาที่เราวัดตรวจสอบ power supply เนี่ยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจจะเป็นช่างนะไฟสูงเนี่ยนะครับถ้าเราเพิ่งเริ่มต้นเนี่ยอย่าเพิ่งไปวัดนะครับแล้วก็ควรจะซ่อมเย็นไปก่อนซ่อมเย็นก็คือ1วัดคอมโพเนนต์เสียรายตัวไปเลยแล้วก็ฝึกไล่วงจรไปก่อนนะอย่าเพิ่งซีซัวไปวัดนะครับมันจะทำให้อุปกรณ์เสียหายได้นะครับประมาณนั้นเดี๋ยวผมเปิดไฟเข้ามาครับ3 2 1นะครับเช็คไฟสแตนด์บายก่อนเลยนะครับไฟสแตนด์บายออกไหมนะครับไฟสแตนด์บายก็ไฟสแตนด์บายตรงไหนละไฟสแตนด์บายคือเส้นสีม่วงนะครับสีม่วงนะครับตรงนี้ไฟสแตนด์บายออกนะครับไฟ power on นะครับไฟ power on เช็คตัวนี้ก็ได้ไฟ power on มีนะครับไฟเลี้ยงรีเลย์นะครับรีเลย์ยังไม่มีไฟเลี้ยงนะจุดไฟสูงวัดให้น้อยๆจะดีมากนะครับปลอดภัยกับตัวเราด้วยนะครับเผื่อเวลาเราจิ้มผิดจิ้มอะไรอย่างเงี้ยนะครับจุดไฟสูงเนี่ยมันจะช็อตได้นะเดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยนะครับเปิดกันเลยดีกว่านะครับจำ power on เลยนะครับสีเขียวสีดำนะครับ4กับ3นะ3 2 1นะครับเปิดติดแล้วนะครับเปิดติดแล้วแต่จะตัดไหมนะครับพัดลมหมุนนะไฟเขียวติดนะครับไฟเขียวติดนะครับเนี่ยไฟเขียวติดนะเนี่ยไฟเขียวนะครับเนี่ยถ้าไม่ตัดการทำงานนะครับแสดงว่า power supply ตัวนี้เปิดใช้งานได้เรียบร้อยเดี๋ยวดูว่าจะตัดไหมนะ
ตัดครับตัดอีกแล้วนะครับเนี่ยแบบนี้ตัดนะครับเนี่ยแบบนี้เราต้องไปหาสาเหตุใหม่แล้วท่านผู้ชมไม่รอดครับเดี๋ยวต้องไปหาสาเหตุใหม่ว่าอะไรที่เขาดึงถ้าเกิดว่าเราซ่อมฝั่งไฟต่ำแล้วเนี่ยนะครับถ้าเราซ่อมฝั่งไฟต่ำแล้วเนี่ยนะครับแสดงว่าไฟต่ำที่เราซ่อมเนี่ยมันไม่ใช่ละนะครับมันก็อาจจะลีกได้แต่ว่ามันไม่ใช่ตัวแปรสำคัญนะครับเงื่อนไขอีกเงื่อนไขหนึ่งนะครับก็คือว่าสวิตช์ฝั่งไฟสูงหรือสวิตช์ชุดสแตนด์บายเนี่ยนะครับเขาปิดตัวเองลงก็เป็นได้นะครับงานนี้เราก็ไปเปลี่ยน IC สแตนด์บายอีกก็ได้นะครับแต่วัดดูการสั่งการอะไรเนี่ยมันก็คือถ้าเปิดได้เนี่ยแสดงว่าทุกอย่างมันสั่งการได้หมดแล้วนะมันไม่มีช็อตไม่มีอะไรแล้วครับผมเราก็มาต่อกันอีกสักหน่อยนะครับเพราะว่ามันก็เกิดความผิดพลาดนะระหว่างการตรวจซ่อมนะครับก็ตอนแรกที่เราถอดแผงตั้งมาซ่อมนะครับแล้วก็เปลี่ยน IC เกี่ยวกับการตรวจจับแรงดันไฟนะครับฝั่งไฟต่ำนะครับถ้าแรงดันผิดพลาดเนี่ยนะครับแรงดันการทำงานผิดพลาดเนี่ยนะครับเขาจะไปดึงขาสวิตช์นะครับหรือขาฟีดแบ็กอะไรแบบนี้สะท้อนกลับไปให้ฝั่งไฟสูงรับรู้นะครับฝั่งไฟสูงก็อาจจะมีการปรับความถี่อะไรประมาณนั้นนะครับอันนี้คือข้อสันนิษฐานแรกนะครับก็อาจจะถูกนะครับอาจจะถูกมันอาจจะไม่ได้ผิดทั้งหมดนะครับเพราะว่าเครื่องนี้มันเป็นเครื่องที่ใช้งานมา10 กว่าปีนะครับ10 กว่าปีแบบไม่เคยเจอช่างเลยหมายความว่าเครื่องนี้นะครับมันเคยเจอผมอยู่แต่ว่ามันเป็นแค่ Windows เสียเท่านั้นเองนะครับ Windows เสียลงโปรแกรมอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับยังไม่ถึงขั้น Power Supply นั่นหมายความว่า Power Supply ตัวนี้ไม่เคยมีใครซ่อมนะครับเพราะว่าคอมบริษัทเนี้ยผมเป็นคนดูแลอยู่นะครับเนื่องจากว่ามันมีความเสี่ยงไปหมดเลยว่าอุปกรณ์ตัวไหนเนี่ยมันอาจจะมีความเสี่ยงที่จะเสียอะไรแบบนี้นะครับผมก็เปลี่ยนไปนะครับเป็นเปลี่ยนไปตามข้อสันนิษฐานเรานะครับเพราะว่าเรามีมูลไงเรามีมูลคือเราวัดถ้าอย่างตัวนี้นะครับเนี่ยแผงตั้งเนี่ยเราวัดพวกขา8นะครับขารับแรงดันไฟมาเปรียบเทียบเนี่ยนะครับปรากฏว่ามันช็อตถึงกราวนะครับนะมันช็อตถึงกราวหมดเลยนะครับเดี๋ยววัดเทียบกราวนะครับก่อนหน้านี้ขา8เนี่ยนะครับเนี่ยขา8ตอนนี้อยู่ประมาณสัก300 โอห์มนะครับ300 โอห์มดีขึ้นเยอะเลยนะครับอันนี้คือความต้านทานรวมทั้งหมดเวลาเขาเสียบลงมานะความต้านทานรวมทั้งหมดเวลาเขาเสียบลงมาเนี่ยในวงจรเนี่ยจะอยู่300 โอห์มแต่ว่าถ้าเราถอดแผงตั้งออกไปลอยเนี่ยแล้วเราไปวัดเทียบกับขากาวเนี่ยมันไม่ขึ้นเลยนะครับความต้านทานสูงมากแต่พอเราเอามาวัดรวมกันในระบบนะครับก่อนหน้านี้วัดได้แค่2 โอห์มนะครับแต่ตอนนี้ครับเนี่ยตอนนี้วัดได้ตั้ง300 โอห์มนะครับเยอะมากนะครับเนี่ยทุกขาเนี่ยไม่ขึ้นแล้วนะครับทุกขาไม่ขึ้นหรือขึ้นก็ขึ้นน้อยนิดเดียวอันนี้ก็คือสาเหตุหนึ่งนะครับที่เราต้องจำเป็นจะต้องถอดแผงตั้งออกไปตรวจสอบนะพอผมตรวจแผงตั้งไปตรวจสอบเนี่ยผมก็ซื้อ IC WT 7527มานะครับก็ถือว่าทำงานได้ดีนะครับประมาณหนึ่งแต่ว่ามันก็ยังดับอยู่นะครับมันก็ยังเปิดได้สักพักก็ดับอยู่นะครับมันดีในส่วนของความต้านทานมันขึ้นแล้วมันไม่ลีกแล้วนะครับมันมีการพร้อมทำงานได้ดีแล้วแต่พอเรากดออนครับมันก็เปิดได้ครับแต่เปิดได้แป๊บเดียวก็ดับนะครับคราวนี้อันดับต่อไปที่ผมมาเช็คเนี่ยส่วนไฟต่ำเราแก้ไขแล้วเนาะมันไม่มีอะไรแล้วคราวนี้ก็เหลือแต่ไฟสูงเท่านั้นเองไฟสูงจุดที่เราจะแก้ไขก็คือจุดที่เกี่ยวกับ IC ที่สร้างไฟสวิตช์นะครับเพราะ IC ที่สร้างไฟสวิตช์เนี่ยมันจะเป็นตัวกำหนดการสวิตช์ปิดเปิดทางฝั่งไฟต่ำนะครับเราเรียกว่า IC standby นะครับ IC ตัวนี้อยู่หย่อมนี้นะเดี๋ยวผมอาจจะมีแทรกภาพนี้ขึ้นมานะครับ1 2แล้วก็ขา3ว่างไว้นะครับขา4เนี่ยมันก็จะไปกระตุกลงกราวนะครับกระตุกหม้อแปลงเนี่ยอันนี้คือหม้อแปลงนะเนี่ยหม้อแปลงเข้าด้านนี้นะครับเข้าด้านนี้กดมานะครับกระตุกลงด้านนี้พอกระตุกลงเนี่ยจะชุดหนึ่งเนี่ยจะได้ไฟ5 โวลต์ออกไปแต่ตอนแรกที่กระตุกเนี่ยยังไม่ได้5 โวลต์นะหมายถึงว่าจังหวะกระตุกตอนแรกเนี่ยยังไม่ได้5 โวลต์หรอกนะครับจนเมื่อเขาไปเรียนรู้ระบบฟีดแบ็กเนี่ยเขาถึงจะปรับความถี่ให้ได้5 โวลต์ตามที่ระบบฟีดแบ็กเขาโปรแกรมมาไว้นะครับชุดหนึ่งเนี่ยจะออกเป็น5 โวลต์นะครับอีกชุดหนึ่งเนี่ยจะออกประมาณสัก12 ถึง 16 โวลต์
นะครับส่วนมากจะออก16โวลต์นะครับไปโคดนี้นะครับโคดนี้นะเนี่ยโคดนี้นะครับแยกโคดกันนะครับออกตรงนี้5โวลต์จุดหนึ่งนะครับอีกโคดหนึ่งเนี่ยก็มาทางนี้นะครับตัวนี้จะเป็นไดโอดนะครับเรียงกระแสเป็นกระแสตรงนะครับมาเก็บไว้ที่ตัวเก็บประจุตรงนี้นะเนี่ยอันนี้คือตัวเก็บประจุนะครับตรงนี้นะตัวเก็บประจุเนี่ยนะครับตัวเก็บประจุตัว16โวลต์นี่ไปไหน16โวลต์เนี่ยก็ไปช่วยในการไดรฟ์ PWM เพื่อเป็นการไดรฟ์ไฟ12โวลต์เนี่ยออกไปให้เราใช้งานนะครับตัวนี้นะมันจะมีไฟ2ชุดอีกชุดหนึ่งเนี่ยนะครับเพื่อไปเลี้ยงไฟ PFC หรือไปเลี้ยงชุดPWM เพื่อการไดรฟ์นั่นแหละนะครับชุดนี้นะครับแผงตั้งตัวนี้นะใช้ชิป CM6802 นะครับตระกูลเดียวเนี่ยจะชอบใช้ชิป CM6000 นะครับ CM6500 CM6008 นะครับค่ายนี้จะขายดีมากนะครับแล้วก็ IC Standby ตัวนี้นะครับเนี่ยนะครับเบอร์นี้ก็คือ TNY 280 PN นะครับตอนแรกที่ผมสงสัยว่าเสียเนาะผมก็ตั้งใจจะเอามิเตอร์นี่แหละครับผมเนี่ยนะครับก็เอาสายสีดำจับกาวแบบนี้แหละนะเพื่อวัดไฟนะครับสายสีแดงครับผมก็พยายามจะไปวัดตรงนี้นะผมจะไปวัดที่เจ้าจุด3ขาตรงนี้นะครับ3ขาตัวนี้เป็นซีเนอร์ไดโอดนะครับซีเนอร์ไดโอดแบบ SMD แบบ3ขาก็มีนะครับบางครั้งก็ต้องสังเกตในวงจรนะครับ reference จากตัวอื่นนะครับบางครั้งเนี่ย search data sheet เนี่ยมันไม่มีโดยตรงนะเราก็ต้องเดาไปนะครับตรงนี้เป็นซีเนอร์ไดโอดนะครับหน้าซีเนอร์ไดโอดเนี่ยนะครับมันจะโปรเทคแรงดันตรงนี้ที่ขาหนึ่งเนี่ยขาหนึ่งเราเรียกว่าขา enable ขา enable เนี่ยเป็นตัวรับฟีดแบ็กการทำงานป้อนกลับจากฝั่งไฟต่ำครับเพื่อมาดึงไฟenable เนี่ยนะครับตรงนี้นะให้ลงกราวตามลักษณะที่เขาโปรแกรมมาไว้ทางฝั่งนี้นะครับโปรแกรม 20% 30% อะไรแบบนั้นนะคราวนี้มิเตอร์ผมครับมันพลาดครับผมจะไปจิ้มตรงนี้แหละครับเนี่ยนะครับแล้วก็พอดีปลายมิเตอร์ผมครับมันบิดครับบิดไปทางนี้นะครับเนี่ยไปโดนอย่างนี้เลยครับเนี่ยท่านผู้ชมเห็นตรงนี้ไหมตรงนี้คืออะไรนะครับตรงนี้คือไฟ320โวลต์นะเพราะฉะนั้น IC ระเบิดเลยครับนี่นะเดี๋ยวผมให้ดู IC ระเบิดแบบไม่ตั้งใจนะครับแทนที่จะได้เปลี่ยน IC นะครับแต่ได้ IC ระเบิดมานะครับเนี่ยแทนที่ผมจะได้เปลี่ยน IC แบบดีๆนะครับกลับทำให้ IC ระเบิดอย่างง่ายๆเลยนะครับผมกะจะเปลี่ยน IC อยู่แล้วแต่ว่าขอวัดดูนิดนึงนะครับจะเปลี่ยน IC อยู่แล้วเพราะว่ามันไม่มีอะไรจะเปลี่ยนแล้วไงนะครับ IC ชุดนี้ก็เปลี่ยนแล้วมันก็ยังดับอยู่แสดงว่า IC switch เท่านั้นเองเพราะว่า IC switch เป็นตัวกำหนดการปิดเปิดเครื่องได้เป็นตัวสร้างไฟสวิตช์ให้เรานะครับถ้า IC ตัวนี้ไม่สร้างไฟสวิตช์มาเนี่ยการเปิดเครื่องก็จะเปิดไม่ได้นั่นเองเพราะฉะนั้น IC ตัวนี้เหมือนกับว่าเขาเปิดการทำงานได้พักนึงแล้วดับไปคือเขาทำงานได้ไม่เต็มกำลังเขาก็เลยดับไปเท่านั้นเองนะครับก็อาจจะเป็นเพราะตัวอื่นด้วยนะครับตัวที่สงสัยผมก็เปลี่ยนหมดเพราะออโต้ฟีดแบ็กผมก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับตัวต้านทานตัวนี้นะครับทำไมมันมาอยู่ตรงนี้จริงๆมันไม่ใช่อยู่อย่างนี้นะเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมมันถึงต้องใส่ตัวต้านทานตัวนี้นะครับเพราะอะไรนะครับก็มาตรงนี้ก่อนนะครับข้อควรระวังนะครับเวลาเราจะวัดตรงโซนไฟสูงเนี่ยนะครับจะต้องระวังหลายอย่างมากเลยครับจะต้องทำการตั้งมือเนี่ยให้ตรงนะครับไม่ควรจะเอียงนะไม่ควรจะเอียงแบบนี้นะครับเนี่ยเพราะว่าเนี่ยมันจะมีตอครับมันจะมีตออยู่นะครับเราควรจะวัดแบบนี้วัดแบบตั้งมือแบบนี้นะเนี่ยเราควรจะวัดแบบนี้นะครับอันนี้คือข้อเสนอแนะนะควรจะตั้งมือนะครับอย่านอนนะครับเราจะวัดตรงนี้เราก็ตั้งมือไปแบบนี้เนี่ยแบบนี้นะแต่เราอย่าไปนอนแบบนี้นะตรงนี้มันเป็นโซนไฟต่ำครับเป็นโซนไฟเรียนรู้การฟีดแบ็กนะครับพอตรงนี้ครับผมจิ้มไปพลาดครับปลายมิเตอร์ผมครับนำไฟ320นะครับเข้าหน้าซีเนอร์ไดโอดเรียบร้อยเลยเข้าหน้าซีเนอร์ไดโอด15โวลต์นะตัวนี้เข้าหน้าซีเนอร์ไดโอด15โวลต์เกิดอะไรขึ้นซีเนอร์ไดโอดตัวนี้ขาดนะแต่ตอนแรกผมไม่รู้ว่าขาดนะแต่ตอนแรกผมนึกว่ามันดีเพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันเป็นตัวอะไรไงตอนแรกผมก็วัดดูมันมีการขึ้นเนี่ยแสดงว่าไอ้ตัวนี้ไม่เสียเนาะไอ้ตัวนี้ระเบิดมาเนี่ยผมก็เปลี่ยนแล้วนะเปลี่ยนก็ไม่ยากนะครับ
เปลี่ยนก็ไม่ยากวิธีการเปลี่ยนก็คือเราต้องทำให้ขาเขาเป็นรูทั้งหมดก่อนนะครับจากนั้นเราก็ดึงออกเลยไม่ต้องแกะตัวนี้ออกไม่ต้องไปแกะด้านข้างออกนะครับเป็นการแกะแบบใจเย็นนะครับแกะแบบใจเย็นก็คือวิธีการแกะตรงเนี้ยที่เขาทำมาหนาๆเนี่ยนะครับผมใช้ลวดซับตะกั่วครับค่อยๆซับออกนะครับจากนั้นผมก็เอาด้านนี้ออกหมดก่อนนะครับจากนั้นผมก็ใช้มือข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ใช้ตัวกิ๊บดึงค่อยๆดึงนะครับจากนั้นผมก็ใช้หัวแรงเนี่ยปาดตรงนี้นะครับเลี้ยงๆกันปาดเสร็จปั๊บมันก็หลุดนะครับพอหลุดปั๊บผมก็ต้องทำให้ตรงนี้เป็นรูผมก็ใช้ลวดซับตะกั่วมาซับนะครับมาจะได้เป็นรูนะพอเป็นรูปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะวาง IC ได้จากข้างบนนี้เลยนะครับวางค่อยๆลงไปมันก็ลงปั๊บเราก็กดลงไปจากนั้นเราก็บัดกรีครับบัดกรีคราวนี้ IC ตัวแรกที่ผมวางไปเนี่ยนะครับเกิดอะไรขึ้นตอนแรกที่ผมตอนที่มันระเบิดตุ๊บเนี่ยตอนที่ปลายมิเตอร์ผมไปโดนตอนแรกเนี่ยมันระเบิดตุ๊บเนี่ยผมก็ยังไม่เอะใจถึงชุดพวกนี้นะผมก็คิดว่าตัวนี้มันระเบิดก็คงเป็นตัวนี้เสียใช่ไหมแต่ที่ไหนได้ครับพอเปิดตัวนี้ขึ้นมานะครับเปิดตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยหลอดไฟสว่างวาบเลยครับตัวนี้ช็อตครับช็อตอีกทำไมมันช็อตอีกผมก็ยังงงIC ใหม่ซื้อมาใหม่มันไม่เสียนี่นะครับตัวนี้ผมก็เคยใช้กับเครื่อง HP อยู่นะครับมันไม่เสียนี่ทำไมมันถึงหลอดไฟสว่างเลยนะมันลัดวงจรนะครับผมก็เลยปิดแล้วก็ผมก็ตรวจหาสาเหตุต่อถอด IC ออกมาIC ก็ไม่ช็อตนี่นะผมวัดดู IC ถอดออกมาแล้วนะ IC ก็ไม่ช็อตนี่ทำไมมันสว่างโอ้โหบอกเลยว่าคลิปนี้นะปวดหัวมากนะท่านเพื่อนๆถ้าฟังจบเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไอเดียเยอะเลยนะครับบางครั้งคิดว่างานของเพื่อนๆเนี่ยนะครับใครที่มีปัญหากับการซ่อมวงจรนะครับลองฟังที่ผมพูดนะมันจะเกี่ยวโยงกันหมดเลยนะครับทันทีที่ IC ช็อตครับทันทีที่เรานำไฟสูงเนี่ยเข้าไปสู่ไฟต่ำเนี่ยจุดที่เกี่ยวกับไฟต่ำทั้งหมดจะเสียหมดเลยนะครับจะระเบิดหรือขาดไปเลยถ้าเป็นทรานซิสเตอร์นะครับถ้าเป็นทรานซิสเตอร์เนี่ยถ้าเป็นทรานซิสเตอร์ที่เป็นจังชันที่เป็นขา C ไป E นะสมมติ C ไป E เนี่ยมันยังไม่ได้ถูกไบอัสหรอกกระแสยังไม่ข้ามหรอกแต่ถ้าไฟสูงไปป้อนให้มันเมื่อไหร่จังชันจะขาดเลยนะที่ผมหมายถึงคืออะไรนะครับก็คือออปโตเพราะว่าออปโตเนี่ยเขาจะดึงจากจุดตรงนี้ครับเนี่ยเขาจะดึงจากจุดตรงนี้นะออปโตเนี่ยเขาจะดึงจากขานี้นะครับลงกาวโดยตรงเลยนะครับออปโตก็คือตรงนี้นะครับก็คือออปโตตัวที่2นะตัวนี้นะผมวัดย่าลมปี๊บจากหน้าซีเนอร์ไดโอดเลยนะก็คือขาหนึ่งนะครับขาหนึ่งก็คือขาเขาเรียกว่าขา enable นะครับหรือขาปรับความถี่ปรับสัญญาณอะไรแบบนั้นนะครับเนี่ยขาหนึ่งมันมาตรงนี้นะเนี่ยขาหนึ่งเนี่ยมันมาตรงนี้มาตรงนี้แล้วไปไหนต่อเนี่ยเห็นไหมครับมันมาที่ออปโตตัวนี้ครับออปโตตัวนี้มันไปไหนขาหนึ่งของออปโตขาหนึ่งของออปโตไปลงกราวครับนี่นะเทียบกราวนะครับอันนี้คือลงกราวนะเทียบกราวนะครับผมเทียบกราวนะออปโตตัวนี้จะเป็นตัวดึงขาหนึ่งของ IC ตัวนี้ลงกราวไปนะครับนั่นก็คือขาฟีดแบ็กเลยตัวนี้ออปโตตัวที่2เนี่ยนะครับออปโตตัวที่2นี้นะเนี่ยถ้าเราเห็นแบบนี้นะครับเนี่ยมันคือตัวหนึ่งนะครับเนี่ยอันนี้1คู่นะครับเนี่ยแบบนี้นะสมมุติว่าออปโตมี4ขาใช่ไหมขา1ขา2ขา3ขา4นะครับออปโตเนี่ยไฟจะเดินจากขา4ไปขา3นะอันนี้คือตัวที่1นะเราไม่เอาตัวที่2นะครับตัวที่2ก็คือขา1ขา2นะครับขา1ก็คือไฟเข้านะครับขา2ก็เป็นกราวนะครับขา2เป็นกราวเสร็จปั๊บยังไม่พอนะครับมันมาสั่งดึงนะครับดึงขา4เนี่ยนะครับลงกราวไปขา3ซะนะครับมันจะดึงขา4ไปขา3นะขา4เนี่ยมันไปต่อกับชุดที่ขา1ของ IC ตัวนี้นะ IC TNY เนี่ยเราเรียกว่าขา enable นะครับขา C เนี่ยมันรอให้ฝั่งนี้ฝั่งไฟต่ำเนี่ยได้ไปลงกราวนะครับเพื่อปรับสัญญาณปรับความถี่
ปรับสัญญาณปรับความถี่ปรับ duty cycle นะครับเพื่อให้ไฟออกโวลต์ตามที่เราต้องการนะประมาณนั้นคราวนี้จังหวะที่ผมจิ้มพลาดเนี่ยนะครับผมจิ้มเอาไฟสูงครับ320พอจิ้มอยู่หน้าซีเนอร์ไดโอดนี่แหละนะครับแต่หน้าซีเนอร์ไดโอดก็ต่ออยู่กับขาหนึ่งก็ต่ออยู่กับตรงนี้ครับเนี่ยขาหนึ่งต่ออยู่กับตรงนี้นะเนี่ยเมื่อผมจิ้มไฟเข้ามาเนี่ยนะครับออปโต้ตัวนี้พังทันทีพังทันทีเพราะว่าออปโต้ตัวนี้มันไปลงกาวใช่ไหมออปโต้ตัวนี้ไปลงกาวเนี่ยมันก็ไม่ทำให้พวก IC ชุดไดตัวนี้เสียนะเพราะว่าออปโต้มันไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งไปแตะกับตัวนี้เลยนะครับออปโต้จะมาแค่ฟีดแบ็กให้ชุดIC standby นะครับหรือ IC สวิตช์เครื่องเนี่ยนะครับ IC ชุดแรกเนี่ย IC เปิดเครื่องเนี่ยนะครับปรับความถี่เท่านั้นเองนะครับแต่มันยังไม่พอครับมันทำให้ออปโต้ตัวนี้ขาดไปเลยนะครับขาดไปเลยนะพอขาดไปเลยเนี่ยตอนที่ผมเปลี่ยน IC ตัวแรกเนี่ยเข้าไปเนี่ยนะครับเกิดอะไรขึ้นผมไม่ได้รู้ว่าออปโต้ตัวนี้มันขาดด้วยนะครับใส่ IC เข้าไปเสร็จปั๊บผมมาวัดไฟดูฝั่งนี้นะครับไฟฝั่งนี้กระเพื่อมแล้วหลอดไฟผมหลอดไฟตัวหลอดไฟกันช็อตมันค่อยๆแดงขึ้นมานะครับมันค่อยๆสว่างค่อยๆแดงผมก็เอะใจแล้วมันช็อตแน่เลยแล้วผมก็ได้กลิ่นไหม้ด้วยกลิ่นไหม้ไม่ใช่อะไรครับมันมีตัวต้านทานนะครับตัวต้านทานอะไรล่ะตัวต้านทานที่เหมือนกับเป็นชุดไฟต่ำนี่แหละนะครับมันเริ่มไหม้ขึ้นมานะครับผมก็ไม่รู้ว่าตัวไหนนะครับก็คือตัวนี้แหละครับเนี่ยพอผมแต่ว่าตอนแรกที่ไหม้เนี่ยผมไม่เห็นควันนะหมายถึงว่ามันก็ค่อยๆไหม้ขึ้นมาแล้วมันก็ไหม้ไปเลยไหม้จนดำไปเลยผมก็ไม่ได้สังเกตชุดนี้คืออะไรนะครับชุดนี้คือตัวโปรแกรมดึงฟีดแบ็กของ Opto ตัวที่2เนี่ย Opto Feedback เนี่ยตัวที่ลงกาวเนี่ยนะครับชุดนี้นะชุดนี้นะครับก็คือชุดที่ตัว R ตัวนี้ก็คือตัว R ที่ปรับกระแสนะครับเพื่อให้ไหลลงกาวนะครับเพื่อให้ LED ใน Opto เนี่ยสว่างกี่เปอร์เซ็นต์นะครับประมาณนั้นนะครับแล้วก็ไฟสูงก็จะปรับความถี่ให้พอความถี่ตรงกันเนี่ยนะครับมันก็จะสั่งไฟต่ำออกได้5โวลต์นะครับไอตัวต้านทานตัวนี้ไม่แล้วผมก็ไม่รู้เบอร์นะครับผมไม่รู้เบอร์นะแล้วก็มันก็จะต่อผ่านซีเนอร์ไดโอดนะครับอยู่ตัวหนึ่งเขาใช้ซีเนอร์ไดโอดนะตัวนี้เขาไม่ได้ใช้ TLC31 ซีเนอร์ไดโอดตัวนี้นะครับผมตอนแรกผมวัดดูเนี่ยมันไม่ได้ช็อตตัวต้านทานตัวที่ไหม้ไปผมก็ไม่เห็นเบอร์ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นตัวค่าเท่าไหร่นะครับผมก็เลยกะไปผมว่าซีเนอร์ไดโอดตัวนี้มันน่าจะทำให้กระแสไหลไปลงกาวหรือเปล่าผมก็เลยตอนแรกผมใส่ตัวต้านทาน0โวลต์นะแบบ SMD นะครับใส่ตัวต้านทาน0โวลต์เข้าไปครับตอนแรกแล้วผมก็เปิดโอเคนะครับโวลต์นิ่งขึ้นนะครับโวลต์นิ่งนะแต่อะไรครับแต่โวลต์ปลายทางตรงนี้นะชุดไฟสแตนด์บายตรงนี้นะครับผมวัดตรงนี้ไฟสแตนด์บายออก10โวลต์อีกแล้วครับท่านอีกแล้วครับไฟสแตนด์บายออก10โวลต์อีกแล้วครับท่านพวกนี้ผมก็เอะใจแล้วผิดพลาดแล้วแล้วผมก็มาคำดูทางนี้นะครับเอามือไปจับฝั่งนี้ร้อนมากนะครับผมก็เลยปิดนะพอปิดปั๊บผมว่าตรงนี้มันคืออะไรกันแน่นะครับผมก็เลยไล่ดูนะครับพบว่ามันคือชุดที่ดึงนะครับชุดนี้มันจะดึงออปโต้ตัวเนี้ยนะครับชุดตรงนี้นะจะดึงออปโต้ตรงนี้นะครับฝั่งคาโทดนะครับคาโทดเนี่ยจะดึงคาโทดนะครับ LED ก็จะสว่างกี่เปอร์เซ็นต์ประมาณนั้นตรงนี้ยังไม่เท่าไหร่ครับหลังจากที่ผมใส่ตัวต้านทาน0 โอห์มเข้าไปแล้วใช่ไหมซีเนอร์ไดโอดตัวนี้ครับช็อตอีกแล้วครับท่านซีเนอร์ไดโอดตัวนี้นะเนี่ยก็คือตัวนี้นะครับเนี่ยช็อตนะเดี๋ยวผมวัดโอห์มปี๊บนะครับจะได้ฟังเสียงด้วยเนี่ยครับช็อตเรียบร้อยนะซีเนอร์ไดโอดช็อตเรียบร้อยโชคดีที่ซีเนอร์ไดโอดตัวนี้ผมไม่ได้ทำแตกนะครับเขาเขียนว่าเป็นซีเนอร์ไดโอด5โวลต์นะครับนี่มีเลข5อยู่ผมก็รู้แล้วเป็นซีเนอร์ไดโอด5โวลต์ผมก็เลยเอาซีเนอร์ไดโอด 5.1 โวลต์มาใส่นะเกิดอะไรขึ้นนะครับเอาซีเนอร์ไดโอดมาใส่รู้แล้วเบาะแสแรกคือได้ค่าซีเนอร์ไดโอดละ5โวลต์ใช่ไหมก็เอา5โวลต์มาใส่แต่ตัวต้านทานเราไม่รู้ว่ามันค่าเท่าไหร่เพราะว่า
ตัวตัวที่ไหม้เนี่ยเบอร์มันหายไปเลยมันเหมือนกระเทาะออกเลยมันเหมือนมีการระเบิดด้วยนะมันเหมือนกับว่าจังหวะที่ตอนแรกที่เราใส่ IC standby ตัวที่หลังจากที่ถอดตัวช็อตออกแล้วนะตัวที่ระเบิดใส่ตัวแรกเข้าไปเนี่ยนะครับตัวที่1นะใส่ตัวใหม่ตัวที่1เข้าไปเนี่ยผมไม่ได้เช็คออโต้มันเสียนะครับฟีดแบ็กเขาไม่สามารถเรียนรู้การป้อนกลับได้ตัวต้านทานตัวที่ทำหน้าที่ดึงกระแสลงกาวเนี่ยนะครับก็เลยไหม้ไปนะครับหมายความว่าแรงดันเข้ามาสูงนะครับพอแรงดันมาสูงปั๊บมันก็จะวิ่งทะลุซีเนอร์ไดโอดไปส่วนที่เกินซีเนอร์ไดโอดพร้อมกระแสนะครับลงกาวไปก็ทำให้ตัวต้านทานไหม้จากนั้นผมใส่ตัวต้านทานใหม่เข้าไปก็ทำให้ซีเนอร์ไดโอดช็อตโชคดีที่ซีเนอร์ไดโอดก็ได้เบาะแสมาเนาะเป็น5โวลต์คราวนี้ผมก็มานั่งคิดแล้วไอ้ตัวต้านทานตัวนี้มันค่าเท่าไหร่มานั่งคิดดูนะผมก็มานั่งคิดเล่นๆผมจั่วเริ่มที่ 2.1K ก่อนนะครับผมก็ใส่ 2.1K นะพร้อมกับซีเนอร์ไดโอดตัวใหม่นะ5โวลต์นะไฟออกตรงนี้ 7.1 โวลต์นะครับไฟสแตนด์บายออก 7.1 โวลต์นะแต่เป็น7.1 โวลต์ที่นิ่งผมว่ามาถูกทางแล้วแสดงว่า IC standby ที่เปลี่ยนไปตัวแรกเนี่ยที่หลงถอดออกไปแสดงว่าตัวนั้นไม่เสียก็หลงใส่ไปตัวที่2ตัวนี้ไม่เสียแล้วนะเพราะว่าออก 7.1 โวลต์แบบนิ่งนะจากนั้นจะใส่ค่าสูงขึ้นไปอีกไหมเพื่อเช็คจากนั้นผมก็ลองใส่เพราะว่าตรงนี้ผมต้องการ5.1 โวลต์ 5.2 โวลต์นึกออกไหมครับต้องการ 5.1 5.2 นะตรงนี้ใส่ 2.1 ออก 7 โวลต์นะครับจากนั้นผมก็เปลี่ยนมาเป็นใส่ 3.3K นะครับใส่ 2.1K นะครับออก 7.1 โวลต์นะครับจากนั้นผมก็ลองเปลี่ยนมาใส่ 3.3K นะครับออก 9 โวลต์นะตรงนี้นะออก 9โอเคได้ข้อสรุปแล้วแสดงว่าตัวต้านทานตรงนี้มันจะต้องลดลงแน่เลยผมก็ปรับลดลงนะครับอันนี้ผมก็ใส่820โอห์มไปเลยนะครับเพื่อลัดทางเขานะครับตรงนี้พอใส่820โอห์มนะครับตรงนี้ได้ 6.9 ใส่820โอห์มนะได้ 6.9 ทำไมผมไม่ใส่ VR เข้าไปนะครับเพราะผมไม่มั่นใจว่าเขารองรับการปรับค่าแบบแปรผันไหมฝั่งออปโต้นะครับฝั่งนี้ถ้าเกิดการแรงดันแบบแปรผันเนี่ยเขาจะทำงานไหมผมกลัวเขาช็อตอีกเขาระเบิดผมก็เลยต้องพยายามที่จะใส่ตัวต้านทานฟิกค่าเข้าไปเพื่อนๆก็จะได้จับจุดถูกนะครับผมใส่ตัวต้านทาน820โอห์มเข้าไปตรงนี้ได้ 6.9 โวลต์นะโวลต์สแตนด์บายได้ 6.9 ผมก็เลยปรับใหม่ผมเอา620โวลต์มาใส่บ้าง620ผมเอา620โอห์มมาใส่นะครับตรงนี้ได้ 6.7 นะครับลดลงแล้วผมก็เลยพยายามถอยมาจนเหลือ200โอห์มครับตรงนี้ได้ 6.4 ถอยมาเหลือ100โอห์มนะตัวต้านทานตัวนี้ตรงนี้ได้ 6.3 โอเคมัน100โอห์มแล้วมันเกือบจะชิดศูนย์แล้วโอเคใส่ไปอีกค่าหนึ่งแล้วกัน30โอห์มแล้วกันใส่ไป30โอห์มนะครับออก 6.2 ยังไม่ได้ครับมันยังห่างจาก5โวลต์อยู่มาก30โอห์มเนี่ยมันจะชิด0โอห์มอยู่แล้วถ้าใส่ใกล้0โอห์มเกินไปเนี่ยซีเนอร์ไดโอดตัวนี้ก็จะช็อตอีกแล้วผมจะแก้ปัญหายังไงผมว่าซีเนอร์ไดโอดตัวนี้อาจจะมีค่าความผิดพลาดอยู่เยอะนะครับหมายความว่าซีเนอร์ไดโอด 5.1 โวลต์เนี่ยนะครับมันก็อาจจะมีค่าความผิดพลาดเยอะนะครับมันอาจจะรักษาแรงดันไว้ได้ที่ประมาณสัก 5.5 หรือ 5.6 อะไรแบบนี้ผมก็เลยลดค่าซีเนอร์ไดโอดลงผมก็เลยใส่ค่าซีเนอร์ไดโอดเป็น 4.1 โวลต์แล้วกันนะครับเผื่อเขาผิดพลาดเยอะผมใส่ซีเนอร์ไดโอด 4.1 เนาะบวกกับตัวต้านทาน30โอห์มนะโวลต์ออกนะครับโชคดีเลยครับโวลต์ออกนะโวลต์ออก 4.6 โวลต์ได้ต่ำมากนะเปลี่ยนซีเนอร์ไดโอดนะครับที่โปรแกรมนะ 4.1 นะครับบวกกับต้านทาน30โอห์มได้โวลต์ตรงนี้นะได้ 4.6 นะครับโอเคผมว่ามาถูกทางแล้วงั้นขยับตัวต้านทานตัวนี้ขึ้นดีกว่าจากนั้นผมขยับเป็น100โอห์มนะครับโวลต์ตรงนี้ได้ 4.8 ใกล้5โวลต์แล้วนี่นะครับจาก 4.6 มา 4.8 แสดงว่ามาถูกทางแล้วขยับขึ้นมาเป็น200โอห์มนะครับตรงนี้ได้ 4.99 นะครับเกือบ5โวลต์ละ 4.99 เนี่ยนะครับถือว่ายังต่ำนะถือว่ายังต่ำอยู่ถ้าเป็นไฟสวิตช์นะครับจะต้องได้ 5.1
หรือ 5.2 โวลต์นะครับโดยประมาณนะครับ5โวลต์ตรงๆเนี่ยถ้าออก5โวลต์เนี่ยตรงนี้นะครับก็จะต่ำไปด้วยนะครับชุดหม้อแปลงแยกขดนะครับที่จะผลิตไฟ16โวลต์ออกมาเนี่ยเพื่อไปเลี้ยงชิป PFC เนี่ยตรงนี้ก็จะได้ไฟต่ำด้วยโอเคผมได้ไฟ5โวลต์มาแล้วจากนั้นผมลองเปิดดูดีกว่านะครับผมเปิดดูนะครับปรากฏว่าเปิดเครื่องได้แสดงว่ามาถูกทางแล้วแสดงว่าการแก้ไขอะไรเริ่มสมบูรณ์แล้วนะครับการแก้ไขอะไรต่างๆเริ่มสมบูรณ์แล้วนะครับโอเคแล้วผมจะไปยังไงต่องั้นผมเอาอย่างนี้แล้วกันผมจะลองไดดูนะครับกดเปิดเลยผมจะกดเปิดนะครับแล้วก็เช็คไฟตรงนี้นะครับไฟตรงนี้ไฟ12โวลต์ออกไหมนะครับทดลองเปิดที่ 4.99 โวลต์นะยังไม่ถึง5โวลต์ 4.99 ทดลองเปิดได้ครับแต่ไฟตรงนี้ออก 10.8 โวลต์นะ 10.8 โวลต์นะครับยังไม่ถึง12แสดงว่ายังใช้ไม่ได้ครับผมลองเอาหลอดไฟมาต่อนะครับเป็นหลอดไฟ12โวลต์นะครับ 1.8 แอมป์ปรากฏว่าตรงนี้นะครับติดสว่างนะครับแต่มันกระพริบครับมันกระเพื่อมปิ๊บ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 คือมันไม่นิ่งไงปิ๊บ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 อยู่โอเคผมรู้แล้วผมได้คำตอบ EP นี้ได้คำตอบเยอะเลยนะครับจากความผิดพลาดนะครับก็ยังได้คำตอบนะครับเพราะว่าเราพยายามหาคำตอบนะผมได้คำตอบแล้วแสดงว่า 4.9 หรือ5โวลต์เนี่ยยังเปิดไม่ได้หรอกเปิดได้ก็จริงแต่ถ้ากินกระแสสูงแรงดันที่ไปเลี้ยงชิป PWM เนี่ยตรงนี้เขาจะไม่ได้รับพลังงานไปเลี้ยงไฟที่ไดขาเกตอะไรแบบนั้นมันจะไม่ได้พลังงานโอเคนะครับจากนั้นผมก็เลยปรับตัวต้านทานตัวนี้นะครับเป็นตัวต้านทาน470โอห์ม470โอห์มทำไมผมไม่ปรับเป็น300ก่อนนะครับเพราะว่าผมต้องการที่จะลัดกระบวนการนะครับโอเคผมรู้ว่า300โอห์มเนี่ยนะครับมันก็จะได้เกิน5โวลต์อยู่นั่นแหละแต่ผมอยากจะรู้ว่าไอ้470โอห์มเนี่ยมันจะได้กี่โวลต์นะครับผมก็ใส่470โอห์มเข้าไปนะตรงนี้นะตอนนี้เป็นตรงนี้แล้วนะครับตัวต้านทานตัวนี้นะ476โอห์มนะครับตัวนี้นะครับทำไมถึงมาหยุดอยู่ที่470โอห์มเพราะอะไรนะครับมันเป็นค่าที่ดีที่สุดครับหลังจากที่ใส่ตัวนี้เข้าไปแล้วนะครับไฟสแตนด์บายออก 5.12 โวลต์โอเคเข้าเงื่อนไขแล้วได้ 5.1 โวลต์เนี่ยนะครับแล้วผมก็แอบมาตรงนี้ครับผมแอบมาวัดตรงนี้ตรงตัวเก็บประจุตัวนี้นะครับตัวเก็บประจุตัวนี้จะเป็นตัวเก็บประจุ50โวลต์นะครับเพื่อเก็บไฟจากหม้อแปลงแยกขดที่2นะครับเพื่อไปเลี้ยงชิป PWM ที่อยู่บนแผงตั้งนี่อีกชุดหนึ่งนะครับตัวนี้จะเป็นโซนไฟสูงแต่เป็นไฟสูงที่เป็นไฟต่ำแต่ว่าใช้กาวร่วมกันนะใช้กาวร่วมกันแต่สุดท้ายก็จะถูกแยกฝั่งอยู่ดีนะครับวัดไฟฝั่งนี้จะใช้กาวฝั่งนี้ไม่ได้วัดไฟฝั่งนี้จะใช้กาวฝั่งนี้ก็ไม่ได้จะต้องใช้กาวใครกาวมันนะกาวก็คืออยู่ที่ขั้วลบของคาปาซิเตอร์นะครับโอเคนะครับมาต่อกันนะครับผมก็แอบวัดไฟตรงนี้ครับนะครับตอนแรกที่แอบวัดเนี่ยก็ได้ประมาณ12โวลต์นะครับยังไม่เยอะแต่หลังจากที่ตัวนี้ครับเขาออก 5.1 โวลต์นะครับตรงนี้นะที่เราเปลี่ยนตัวต้านทานตัวนี้ไป470เนี่ยนะครับตรงนี้จะได้ 5.12 โวลต์นะครับตรงนี้ได้ประมาณสัก14โวลต์ครับได้มากแล้วโอเคมันเกี่ยวกันด้วยนะไฟตรงนี้ออกน้อยหม้อแปลงแยกขดก็ออกน้อยเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นการใช้ duty cycle ร่วมกันนะครับ duty cycle เนี่ยเวลาเขาปรับเนี่ยไฟจะออกทั้งไฟสูงแล้วก็ไฟแยกขดนะครับจะมีผลต่อการแบบแปรผันตรงด้วยนะครับแบบแปรผันตรงนะไม่ใช่แปรผันแบบผกผันหรืออะไรนะเรื่องการแปรผันนะครับทฤษฎีการแปรผันนะวิชาคณิตศาสตร์เป็นประโยชน์มากน้องๆหนูๆคนไหนถ้าเรียนถึงตรงนี้บอกเลยว่าตั้งใจเรียนให้ดีเพราะมันเกี่ยวกับระบบทุกอย่างเลยนะครับระบบแปรผันนะครับถ้าเราเรียนระบบแปรผันได้ถ่องแท้เนี่ยสมัยผมเรียนนะผมตั้งใจเรียนมากเรื่องแปรผันถ้า x ได้1 y ได้ 1.5 ถ้า x ได้2 y จะได้เท่าไหร่เนี่ยเขาเรียกว่าระบบแปรผันนะครับระบบแปรผันหรือระบบตรรกศาสตร์นะครับเพื่อนๆน้องๆเนี่ยนักเรียนเนี่ยตั้งใจเรียนวิชาคณิตศาสตร์เรื่องนี้ให้ดีนะครับเพราะมันใช้แก้ไขปัญหาหรือการจินตนาการได้ดีมากนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับคุณครูคณิตศาสตร์ของผมนะทุกคนนะครับที่สั่งสอนผมมานะก็ขอบูชาครูไว้ณที่นี้ด้วยนะครับอยากจะร้องเพลงปาเจลาให้เหลือเกินนะครับแต่เดี๋ยว
วันครูปีหน้านะสัก16 มกราปีหน้าเดี๋ยวผมร้องลง YouTube ให้นะครับ เดี๋ยวจะร้องคู่กับลูกเป็ดอะไรแบบนี้นะครับโอเคนะครับจากนั้นผมได้ข้อสรุปแล้วนะครับไฟ standby นิ่งนะครับ 5.12 โวลต์ได้ไฟหม้อแปลงแยกขดได้14 ถึง 16 โวลต์เนี่ยแบบนิ่งนะแบบนิ่งนะครับ14 หรือ 16 โวลต์นี่แหละผมไม่แน่ใจแล้วแต่วัดคือผมไม่อยากวัดเยอะไงนะครับผมวัดเนี่ยมันได้14 โวลต์นะครับตอนที่มันทำงานแบบได้ดีแล้วเนี่ยนะครับคราวนี้ผมก็ลองไดฟ์เลยนะครับผมก็อยากจะจบงานเร็วๆแล้วเพราะว่าเครื่องนี้ลูกค้าก็เร่งแล้วนะครับผมก็ลองไดฟ์เลยนะครับปรากฏว่าปิดจ็อบเลยนะครับไฟออกนิ่งนะครับไฟ12 โวลต์นิ่งนะครับแต่ว่าตอนที่มันออกเนี่ยครับหลังจากที่ตรงนี้นะมันจะได้ 11.98 นะครับโอเคมันไม่ถึง12 โวลต์ไม่เป็นไรครับเพราะว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยมันรับไฟสูงสุดนะครับ12 โวลต์นะครับต่ำกว่าได้นะครับต่ำกว่า12 โวลต์ได้เป็น 11.5 ก็ได้นะครับเวลาเขาทำงานนะครับแต่ว่าถ้ากระแสดีโวลต์จะไม่ตกครับถ้ากระแสดีโวลต์จะไม่ตกนะพัดลมนะครับพัดลมอยู่นี้นะถ้าเปิดแล้วก็จะเห็นพัดลมนะครับแล้วก็อาจจะมีแสงไฟอยู่ตรงนี้แต่ว่าไม่เห็นหรอกเดี๋ยวดูพัดลมกับแสงสว่างตรงนี้นะอันนี้ต้องขอเปิดก่อนนะครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่าไม่อยากให้ดูกระท่อนกระแท่นแล้วก็อยากจะสรุปให้ทีเดียวเลยเพราะว่าสรุปทีเดียวเนี่ยนะครับเพื่อนๆจะเข้าใจมากกว่าแล้วก็จะทำให้คลิปไม่ยาวด้วยวัดไฟสแตนบายแป๊บนึงนะครับเนี่ยไฟสแตนบายออก 5.1 นะครับบางทีจับไม่ดีนะครับจับไม่ดีเนี่ย 5.15 นะครับมีหล่นนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับเนี่ยครับ 5.16 นะครับเนี่ยได้5 โวลต์แล้วนะครับโอเคนะครับงั้นเดี๋ยวเราลองเปิดดูนะครับตัวนี้นะ3 2 1นะครับได้แล้วหลอดไฟสว่างแล้วนะพัดลมก็หมุนนะครับโอเค PFC เนี่ยผมเคยวัดอยู่นะครับเครื่องนี้แหละนะครับวัดได้390 โวลต์นะตอนที่ PFC เขาทำงานเนี่ยไฟ PFC นี่390 โวลต์เลยอันตรายมากนะครับเนี่ยไม่ดับแล้วนะครับไม่ดับแล้วก็ 1.8 แอมป์ก็สว่างเต็มที่นะครับก็เพียงพอต่อการเลี้ยงคอมพิวเตอร์แล้วนะครับก็เดี๋ยวเราปิดนะครับตอนนี้ก็คือเขาไม่ดับแล้วนะครับปกติเนี่ยเปิดแป๊บเดียวก็จะดับนะครับตามที่ต้นคลิปนะอันนี้ก็คือเปิดนานแล้วนะครับอันนี้ก็คือผ่านแล้วนะครับไม่ต้องถึงชั่วโมงหรอกครับเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในซิงค์ไม่ได้อะไรไม่ได้ระบายความร้อนเดี๋ยวมอสเฟตระเบิดนะครับโอเคเดี๋ยวเปิดแค่นี้นะปิดนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะน่าจะมีประโยชน์กับท่านผู้ชมอย่างมากเลยนะครับท่านผู้ชมก็ที่ดูจากต้นจนจบนะครับแล้วก็ดูจนจบเลยนะครับก็จะรู้ปัญหานะครับมีข้อเสนอแนะนะครับปัญหาสภาพต่างๆนะวิธีการไล่เช็คตามลำดับนะครับเราจะต้องตรวจเช็คทุกอย่างถ้าเราเผลอไปวัดโดนนำไฟสูงเข้าระบบเนี่ยนะครับปลายมิเตอร์เราเนี่ยบางทีหายเลยนะครับแล้วก็โซนที่ต่อตรงนั้นที่เราไปวัดโดนนะครับมันจะทะลุหมดเลยนะครับถ้ามันไปจบแค่ออปโต้อย่างเดียวมันเป็นโลงกาวมันก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้ามันไปเข้าพวก IC ตัวอื่นนะครับมันก็จะไปกันหมดเลยครับไปแบบยับเยินเลยนะครับก็ฝากไว้นะครับการวัดนะต้องระวังนะครับระวังมือไปโดนให้ตั้งมิเตอร์นิดนึงนะครับแล้วก็ควรจะใส่ถุงมือนะครับใส่ถุงมือนิดนึงแล้วก็ระวังพวกผิวหนังเรานะอย่าไปวางบนพวกนี้นะครับอย่าไปวางนะครับอันตรายมากนะคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับครับก็เสร็จเรียบร้อยนะเนี่ย power นะครับที่เราซ่อมนะครับซ่อม 100% เลยนะครับถ้าเครื่องใครนะครับบริษัทไหนหรือตามบ้านนะครับอยากจะส่ง power supply เข้ามาซ่อมนะครับส่งมาได้เลยนะครับก็ซ่อมให้ได้นะครับแล้วก็มีค่าบริการค่าอะไรนะคิดปกตินะครับนี่ครับตัวอย่างนะคอมเงินล้านนะครับก็โปรแกรมคุม CNC นะนี่ครับ SPM นะครับขายคู่มากับเครื่องจักรเลยนะครับ CNC แกน X แกน Y นะครับตัวนี้มีแกน X แกน Y แกน Z ด้วยนะครับตัดเหล็กตัดอะไรนะโอเคนะครับก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ